วัสดีค่ะวันนี้วันนี้จะเป็นวันปลูกต้นไม้แห่งชาตินะคะคุณตัดกิ่งเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะมีปะนี่นะคะทุกคนเป็นกิ่งที่คุณตัดไว้แล้วก็เอามาวางไว้เพื่อให้แผลแห้งนะคะมุมนี้จะได้แดดใต้หลังคาใสพยายามวางกิ่งให้ตั้งตรงนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีเวลาปลูกเนี่ยก้านเขาจะงอคุณวางไว้บนแผงไข่ค่ะมันช่วยได้เยอะมากจริงๆบางถาดคุณก็ทิ้งไว้นานจนรากเยอะเลยนะคะเห็นไหมกิ่งนี้รากตรึมเลยค่ะใครที่ไม่มีเวลาปลูกนะคะก็วางทิ้งไว้แบบนี้ได้นานๆเลยค่ะได้เป็นปีๆเลยอะยังมีอีกนะคะวันนี้คุณจะตัดซีดัมแจสปาไปชำด้วยค่ะเรียบร้อยแล้วอย่างรวดเร็วก็ตัดเกือบหมดค่ะเหลือไว้บ้างนิดหน่อยนี่นะคะได้มาแผงหนึ่งวันนี้คุณจะปลูกเลยนะคะคุณจะไม่วางทิ้งไว้ถ้าปลูกเลยเนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำนะคะทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันก่อนก็ได้แล้วค่อยรดเพื่อให้กิ่งแห้งแล้วก็ป้องกันการเน่านะคะโอเคค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปปลูกอย่างอื่นกันต่อพื้นที่เล็กๆตรงนี้เนี่ยอยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเพราะว่าเห็นไหมคะมีหญ้าเยอะมากแล้วเราต้องถอนตลอดคุณมีกระถางที่ยังไม่ได้ใช้อยู่ค่อนข้างหลายใบก็เลยคิดว่าจะเอากระถางมาวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เอาไม้อบน้ำมาปลูกได้แดดเกือบทั้งวันเลยนะคะตรงเนี้ยทาดาเรียบร้อยนะคะอันเนี้ยใช้เวลาไม่นานนะคือคุณขนหินออกไปก่อนแล้วก็เห็นแผ่นสีดำนี่ไหมคะเขาเรียกว่า weed mat ซึ่งมันจะกันไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะพอดินใส่กระถางเสร็จก็ถึงเวลาปลูกค่ะอันนี้คุณปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีทั้งที่เป็นกิ่งแล้วก็ต้นที่มีรากแล้วนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีอัปเดตให้ดูนะคะว่าตอนนี้โตถึงไหนแล้ว ช่วงนี้ดอกกุหลาบบานนะคะ ก็เลยร่วงมาลงบนกระถาง ต่อไปคุณก็จะเอากิ่งที่ให้ดูตอนต้นคลิปมาปลูกนะ ก็ไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่ะ ก็เสียบอย่างเดียว เหลือที่ว่างให้ต้นไม้โตบ้าง คุณจะให้ดูที่คุณปลูกไปวันนี้นะคะ พอลงเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มได้เลย เพราะว่าเป็นกิ่งที่เราวางทิ้งไว้หลายวันแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะทุกคน ตรงนี้ก็มีค่ะ อันนี้เป็นที่ปลูกวันเดียวกันหมดเลยนะ กิ่งที่เพิ่งปลูกใหม่เนี่ยเราอย่าให้เขาโดนแดดเยอะนะคะ จะต้องมีที่บังแดดให้ ตอนเช้าๆกับเย็นๆเนี่ยเขาจะได้แดดลอดใต้โต๊ะเข้ามานะคะ ส่วนตอนกลางวันที่แดดจัดๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ในร่ม3 อาทิตย์ต่อมาค่ะ ตอนนี้เริ่มมีหน่อเล็กๆโผล่มาแล้วนะคะ จากที่เราตัดไป ที่ปลูกในกระถางก็เริ่มมีรากแล้วนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีรากหรือเปล่าเนี่ยเราก็ลองเอามือจับแล้วก็ดึงเบาๆดูนะ มาดูกระถางข้างรั้วกันค่ะ Echeveria elegans พอได้แดดแล้วดอกหุบลงนะคะ ตอนแรกจะบานกว่านี้ เวลาแค่3 อาทิตย์อาจจะไม่เห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่นะคะ แต่จะรู้ว่ารากเริ่มเดินแล้วเพราะว่าต้นดูสดใสมากขึ้น มุมนี้จะได้แดดประมาณ9 โมงไปจนถึงประมาณ1 ทุ่มเลยค่ะ คุณจำไม่ได้ว่าหน้าหนาวแดดจะเปลี่ยนทิศไปทางไหน เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ แต่ก็หวังว่าตรงนี้จะได้แดดเยอะเหมือนเดิมเพราะว่าไม่สามารถย้ายกระถางไปที่ไหนได้แล้ว ในกระถางนี้เป็น Graptovaria mauve Accord นะคะที่คุณตัดมาจากในดิน กระถางนี้คุณไว้กลางแดดเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีร่มให้ไว้ แต่ว่าเวลาที่แดดร้อนเนี่ยคุณจะคลุมผ้าให้นะคะ เช็คดูรากนิดหนึ่ง มีรากเดินแล้วค่ะ เพราะว่าดึงไม่ขึ้น เวลาปลูกจากกิ่งเนี่ย2-3 อาทิตย์แรกอาจจะเหี่ยวนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขากำลังสูญเสียน้ำ พอมีรากแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาแต่งตึงเหมือนเดิม คุณสังเกตดูเนี่ยรู้สึกว่ากิ่งเนี่ยต้องการน้ำมากกว่าต้นที่มีรากแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อดินแห้งก็สามารถรดน้ำได้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะมันจะช่วยให้มีรากได้เร็วขึ้น กระถางพวกนี้คุณรดน้ำวันเว้นวันนะคะ ก็ประมาณ3 วันต่ออาทิตย์ ที่รดได้บ่อยๆก็เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ดินแห้งเร็วมาก บางวันเกือบ40 องศาก็มีค่ะ
คุณรดน้ำตอนเย็นนะคะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกแล้ว น้ำที่ค้างตรงใบจะได้แห้งนะคะทำให้ไม่ไหม้แล้วก็ใบไม่เน่า หน้าร้อนต้นไม้โตเร็วมากรากก็มาเร็วนะคะ คุณก็จะชอบเพาะกิ่งไม้เนี่ยเวลาหน้าร้อนเป็นพิเศษเพราะว่า2-3อาทิตย์เขาก็มีรากเดินแล้วจำ2 ต้นนี้ได้ไหมคะที่คุณตัดออกมาจากแม่ที่เน่าตอนนี้มีรากแล้วนะดีจังเลยมีลูกไว้ให้ดูต่างหน้าต้นที่ชอบแดดมากๆเนี่ยพอมีรากแล้วคุณก็ย้ายขึ้นไปไว้บนโต๊ะเพราะว่าเขาจะได้แดดมากขึ้นในกระถางนี้คือ Graptocydum ghostii นะคะคุณคลุมผ้าไว้เพราะว่าเขาค่อนข้างเหี่ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ